นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจักขุมัสสะยะถาอันโทโสตวาภะทิโรยะถาสุหามัสสะยะถาโมโคภะละวาทุพพโรริวะอัฏฐอัตเถสมุปปเนสยิทะพุทธสายิกันติณโอกาสนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาธรรมะในหัวข้อเรื่องว่าคนเราจะเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรให้ท่านสาธุชนได้สดับรับฟังสืบต่อไปท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายพระมหากัจจายนะผู้เป็นพระอรหันต์ได้กล่าวสอนนักปฏิบัติธรรมะไว้อย่างน่าจับใจว่าจักขุมัสสะยะถาอันโทดังนี้เป็นต้นแปลเป็นใจความว่าธรรมดาผู้ปฏิบัติธรรมะมีตาดีก็ให้ทำเหมือนคนตาบอดมีหูดีก็ให้ทำเหมือนคนหูหนวกมีลิ้นเจรจาได้ก็ให้ทำเหมือนคนใบ้มีกำลังแข็งแรงก็ให้ทำเหมือนคนแก่ทุพพลภาพครั้นมีเรื่องราวบังเกิดขึ้นก็พึงนอนให้สบายเสียดังหนึ่งว่ามารดากกลูกให้นอนหลับอย่างเป็นสุขฉะนั้นอันนี้เป็นธรรมะที่น่าสนใจพระอรหันต์พระมหากัจจายนะเป็นพระเถระที่มีรูปงามรูปร่างก็สวยสดงดงามเนื้อธรรมะก็เปลืองปราดเทศนาว่าการให้ตนเป็นทานไพเราะเพราะพริ้งจับอกจับใจของผู้ฟังเราฟังแล้วก็ได้ความเข้าใจในธรรมะหลายแง่หลายมุมคือท่านกล่าวเปรียบอุปมาให้ฟังว่าธรรมดาผู้ปฏิบัติธรรมะมีตาดีก็ให้ทำเหมือนคนตาบอดเนี่ยคนตาดีแท้ๆแต่เวลาปฏิบัติธรรมะนี่ต้องให้ทำเหมือนคนตาบอดเพราะไม่ให้ไปสนใจอะไรเรื่องอะไรๆไม่ต้องไปสนว่าเราเดี๋ยวนี้เรามุ่งเอาอะไรเรามุ่งเอาธรรมะเราจะมุ่งเอาบุญเอากุศลเอาผลกำไรแห่งชีวิตอย่าไปสนใจเรื่องของคนอื่นเขาถ้าเข้าในหลักของพระพุทธเจ้าท่านว่าให้สำรวจตัวเองนี่นะอย่าไปสำรวจคนอื่นนะปะเรสังนิโรมานินะปะเรสังกตากตังอย่าไปสนใจจะไปใส่ใจเรื่องเสียงผลเรื่องอะไรของคนอื่นเขาจะพูดเขาจะอะไรอย่าไปสนใจให้สนใจถึงหน้าที่ของเราว่าขณะนี้เราเป็นอะไรมีหน้าที่ทำอะไรทำเสร็จแล้วหรือยังอะไรยังค้างอยู่อะไรควรจะทำให้เสร็จในวันนี้เดี๋ยวนี้ต้องให้สนใจอย่างนั้นนี่ประโยคหนึ่งประโยคที่สองในประโยคแรกนะให้ปิดตาถึงจะมีอะไรมาก็อย่าไปสนใจดูทำให้เหมือนคนตาบอดจ้ะต่อไปก็มีหูดีก็ให้ทำเป็นคนหูหนวกแม้จะดีเสียงอะไรมาก็ตามอย่าไปตะแคงหูฟังให้กำหนดซะจะยินน้อยยินน้อยยินน้อยที่หูมันก็หายทีนี้ถ้าเราไปตะแคงหูฟังไปฟังโน้นฟังนี้ไปยินเสียงอะไรรับก็ไปแล้วสมาธิก็ไม่ดีเมื่อสมาธิไม่ดีปัญญาก็เกิดไม่ได้ก็เกิดกิเลสเกิดรำคาญเกิดหนวกหูนะถ้าได้ฟังเสียงเพราะก็ดีใจโลภะก็เกิดได้ฟังเสียงเพราะก็เกิดไม่ดีใจโทสะก็เกิดได้ยินแล้วเฉยๆไม่มีสติกำหนดรู้โมหะก็เกิดนี่อย่างนี้ดังนั้นท่านต้องให้ปิดหูปิดตาอีกแล้วมีตาก็ต้องให้ตาบอดซะมีหูก็ต้องให้หูหนวกซะปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างมีลิ้นเจรจาได้ก็ให้ทำเหมือนคนใบ้นี่ประโยคที่สามลิ้นมันพูดได้อยากจะพูดมันก็พูดได้ไม่มีใครมาใส่กุญแจลิ้นของเราได้แต่เราก็ต้องอดทนไม่ควรพูดทำเป็นคนใบ้ซะเหมือนพระพุทธเจ้าของเราครั้งเป็นพระเจ้าเตมีเขาเรียกเตมีใบ้ตอนเป็นพระเจ้าเตมีพ่อแม่ที่จะต้องให้ครองราชสมบัตินี่ลูกเลยนึกถึงแล้วว่าโอ้ครองราชสมบัติเดียวเคยตกนรกมาแล้วทำยังไงล่ะก็ต้องได้ครองราชสมบัติก็ไม่อยากจะครองเพราะอะไร
เพราะว่าเคยตกนรกมาแล้วนี่นึกถึงกรรมเก่าที่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็เคยตกนรกมากลัวจะไปตกนรกอีกถ้าขืนครองราชสมบัติอีกก็จะต้องทำบาปทำกรรมแน่ก็เลยหาทางออกแม่ที่เคยเป็นแม่เป็นเทวดาแล้วมาบอกลูกน่าไม่ยากหรอกให้ทำเป็นใบ้ซะไม่ตาบอดกับทำเหมือนคนตาบอดเป็นหูหนวกกับทำคนหูหนวกซะมีปากพูดได้มีลิ้นเจรจาได้กับทำเป็นคนใบ้ก็เริ่มทำเป็นคนใบ้เลยพออายุมากเข้าพ่อก็นึกว่าเป็นใบ้จริงๆก็ให้เขาเอาไปปล่อยพอปล่อยที่ไหนได้จะเอาไปฝังที่ป่าช้าผีดิบนี่พอนายสวัสดีขุดดินที่จะฝังเท่านั้นลงจากรถแสดงกำลังร่างกายแข็งแกร่งได้ออกบวชสมความปรารถนาในขณะนี้ก็ไม่เอาถึงขนาดนั้นหรอกมีลิ้นเจรจาได้ก็ทำเหมือนคนใบ้หมายความว่านักปฏิบัติธรรมะไม่เป็นคนชอบพูดมากคุยมากในหลักปฏิบัติท่านกล่าวไว้ว่าตัดปริโภคของวนนะกัมมารมตาตัดปริโภคของวนไม่ต้องไปห่วงไปใยกิจการงานต่างๆทิ้งในชั่วคราวในขณะปฏิบัตินะสัมคณิการมตาไม่คลุกคลีหมู่คณะปฏิบัติโดดเดียวนะพัสสารมตาไม่มัวแต่พูดแต่คุยกันไม่ให้พูดให้คุยกันเนี่ยให้ตั้งใจปฏิบัตินะนิทารมตาไม่ให้เห็นจะนอนมากนอนน้อยปฏิบัติมากนี่เรียกว่าลักษณะหรือองค์คุณของผู้ปฏิบัติทีนี้ข้อต่อไปมีกำลังแข็งแรงก็ให้ทำเหมือนคนแก่ทุพพลภาพนี่เป็นข้อที่สี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเดินของย่องเยินช้าๆเดินจงกรมนั่นดูแล้วเหมือนกับคนแก่เหมือนกับคนเจ็บไม่แก่ก็ทำเหมือนคนแก่ไม่เจ็บก็ทำเหมือนคนเจ็บเดินจงกรมกับขวาย่างน้อช้าๆซ้ายย่างน้อจะพลิกจะก้มจะเหยียดจะคู่จะเงยกำหนดละเอียดถ้าเรายิ่งได้กำไรกิเลสมันกลัวแต่ไวๆกิเลสเขาชอบถ้ามีเรื่องราวบังเกิดขึ้นก็พึงนอนให้สบายเสียถ้ามีเรื่องราวเกิดขึ้นก็พึงนอนให้สบายเสียดังหนึ่งว่ามันดาโกกลูกให้นอนหลับอย่างเป็นสุขฉะนั้นเมื่อเรื่องราวเกิดขึ้นจะนอนให้สบายได้อย่างไรคนเรามันก็ต้องคิดแต่ท่านพระมหากัจจยนะบอกให้นอนสบายเหมือนแม่โกกลูกบนตักฉะนั้นคือนี่มีเรื่องอะไรต่างๆเกิดขึ้นที่ทำให้ใจของเราทุกข์ทำให้เราเดือดร้อนทำให้อายุสั้นเราก็หาที่พักนอนจะไปนอนที่ไหนล่ะอย่าไปรับรู้ต้องไปนอนกับพระนอนกับพระพุทธธรรมสงฆ์รีบเข้าห้องพระปฏิบัติกรรมฐานโน้นจึงจะหายมีเรื่องมีราวนี่มันไม่ใช่เรื่องของดีแล้วมันเรื่องอันธพาลเข้ามากวนนะทีนี้เราต้องหนีวะนี่อยู่กับพระอยู่กับพระพุทธเจ้าอยู่กับพระธรรมอยู่กับพระสงฆ์นั่นแหละไปนอนให้สบายก็คือหลบเข้าไปว่าเราเข้าไปมุมไหนล่ะแล้วแต่มุมเราหามุมสงบมุมสว่างให้ดีสมมติว่าเรามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นจะให้เกิดความทุกข์ขายนาก็ไม่ได้เดี๋ยวจะต้องถูกลิบนาก็จะต้องถูกลิบสวนก็จะต้องถูกสารพัดน่ะที่เรื่องมันจะเกิดถึงคิดก็ไม่สำเร็จวันนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะคิดตัวนี้แล้วก็แอบเข้าไปนั่งกรรมฐานเฉยๆนั่งหลับตาก็ดูพระพุทธรูปโน้นตั้งแต่พระเจศดูพระเศียรดูพระพักตร์ดูพระหัตถ์ดูหมดทั้งองค์พระนี่เข้าไปหลบอยู่กับพระนั่งหลับตาเลยคือนอนสบายเสร็จแล้วก็ภาวนาพุทโธพุทโธดูที่พระเจศยอดแหลมๆสัก50 ครั้งหรือ100 ครั้งเสร็จแล้วลดลงมาหาพระเศียรเสร็จแล้วลดลงมาอยู่พระพักตร์ว่าทีละ500 ครั้งเสร็จแล้วมาอยู่มือซ้ายมือขวาว่า100 ครั้งเสร็จแล้วมาอยู่หมดทั้งองค์พระว่าสัก100 ครั้งใจก็สงบแล้วนะเสร็จแล้วก็เชิญท่านมานั่งตามือขวาว่าสัก100 ครั้งเสร็จแล้วเชิญมานั่งบ่าขวาว่าพุทโธพุทโธสัก100 ครั้งเสร็จแล้วมานั่งกลางหัวว่าพุทโธพุทโธสัก100 ครั้งเสร็จแล้วไปอยู่เหนือสะดือ2 นิ้ว
แล้วว่าพุทโธพุทโธหลายครั้งเสร็จแล้วก็ต่อพองน้อยุบน้อเลยไปเนี่ยสบายอะไม่ต้องไปสนอะไรแล้วเมื่อง่วงนอนก็นอนน้อนอนน้ออยู่ก็พังน้อยุบน้อจนหลับไปด้วยกันอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าไปนอนซะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนอนให้สบายเหมือนแม่กกลูกไม่ต้องไปห่วงไปคิดอะไรมันก็เป็นสุขนี่ฉะนั้นก็แผ่เมตตาซะแผ่เมตตาหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนี่แหละท่านผู้ใจบุญทั้งหลายพระมหากัจจยนะท่านสอนไว้น่าฟังท่านเป็นพระอรหันต์ท่านสอนนักปฏิบัติธรรมะวัดธรรมในข้อที่หนึ่งธรรมดาผู้ปฏิบัติธรรมะมีตาดีก็ให้ทำเหมือนคนตาบอดข้อที่สองมีหูดีก็ให้ทำเหมือนคนหูหนวกข้อที่สามมีลิ้นเจรจาได้ก็ให้ทำเหมือนคนใบ้ข้อที่สี่มีกำลังแข็งแรงก็ให้ทำเหมือนคนแก่ทุพพลภาพข้อที่ห้าคันมีเรื่องราวบังเกิดขึ้นก็พึงนอนให้สบายซะดังหนึ่งมันดากกลูกให้นอนหลับอย่างเป็นสุขฉะนั้นนี่นอนสบายก็คือนอนอยู่กับธรรมะอยู่กับพระพุทธธรรมประสงค์สำคัญอยู่เพราะอะไรเพราะว่าคนเรามีความทุกข์เพราะมันไปยึดไปถือมากเกินไปทุกข์มันก็เกิดโบราณท่านสอนว่าจิงโจ้เอ๋ยมาโล่สำเภาหมาไหลเห่าจิงโจ้ลงน้ำหมาไหลซ้ำจิงโจ้ดำหนีได้กล้วยสองหวีทำขวัญจิงโจ้จิงโจ้เอ๋ยมาโล่สำเภาก็คือใจของเรานี่แหละให้มันโล่สำเภาก็อยู่กับธรรมะเป็นเมื่อกี้ธรรมะเล่นสบายปฏิบัติธรรมะนี่แหละธรรมะไล่เห่าจิงโจ้ลงน้ำใครจะมาคนติชิ้นนินทามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเกิดเรื่องเกิดราวก็ลงน้ำมันเย็นดีมาให้ไล่เห่าจิงโจ้ดำน้ำที่หมาไล่ซ้ำจิงโจ้ดำหนีหมามันยังตามอยู่ลงในน้ำมันก็ยังไล่อยู่ก็ดำหนีให้มันลึกลงไปก้นทะเลนั่นเลยแหละได้กล้วยสองหวีทำขวัญจิงโจ้ลงไปปฏิบัติธรรมะได้ผลดีได้ประโยชน์โลกนี้ได้ประโยชน์โลกหน้าในประโยชน์อย่างยิ่งธรรมสอนจิงโจ้เจ้จะทำขวัญให้เจ้นี่แหละเข้าในหลักเลยนะท่านสาธุชนผู้ใจบุญทนายอันนี้เป็นอารัมภบทพจนกถาตอนนี้ก็จะได้แสดงธรรมะถึงเรื่องว่าคนเราจะเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรนี่เป็นปัญหาที่จะเทศในวันนี้นะครับข้อเรื่องเทศเดียวคนเราจะเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรก่อนอื่นโปรดทำความเข้าใจเสียก่อนว่าหน้าที่ของเราผู้ที่เป็นชาวพุทธมันมีได้ย่ออยู่สองประการคือเรียนรู้และปฏิบัติตามการเรียนและการปฏิบัติทั้งสองอย่างนี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกันจึงจะได้ผลเต็มที่ถ้ามีแต่เรียนอย่างเดียวไม่มีการปฏิบัติมีการฟังอย่างเดียวไม่มีการปฏิบัติมันก็เหมือนคนขาเดียวหรือเหมือนคนหัวโตขาลีบฉะนั้นทานน้ำหนักมาอยู่มันล้มอมตะมรดกที่สมเด็จพ่อกับทรงประทานให้ไว้แก่เราพุทธบริษัทมีอยู่สองประการเท่านี้คือคันธทุระหนึ่งวิปัสสนาธุระหนึ่งคันธทุระได้แก่การเรียนรู้พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมและอัตถกถาฎีกาดุจการเรียนแผนที่วิปัสสนาธุระได้แก่การลงมือปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคือศีลสมาธิปัญญาที่ตนได้ศึกษาเรียนมานั้นเองโดยการเดินทางตามแผนที่ที่ตนได้เรียนมาแล้วนั้นนี้สัจธรรมคือคำสอนของพระเจ้ามีสามสัจธรรมประวัติธรรมะของสัตบุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแสดงออกเป็นสามประการคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทปริยัติได้แก่การเรียนรู้พระธรรมวินัยคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามปฏิบัติได้แก่การลงมือประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่ตนได้ศึกษาเรียนมานั้นเพื่อพิสูจน์ความจริงและเพื่อบรรลุสันติคือความสงบสุขอันได้แก่มรรคผลนิพพานปฏิเวทได้แก่การรู้แจ้งแทงตลอดรูปนามไตรลักษณ์มรรคผลนิพพานซึ่งเป็นผลแห่งการปฏิบัตินี้แหละเป็นแก่นแห่งพระพุทธศาสนาที่เป็นพุทธประสงค์อย่างแท้จริงหรืออย่างอีกสัจธรรมทั้งสามประการนี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกันจึงจะยังพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนาสถาพรยิ่งขึ้นไปได้ตลอดกาลนานจะขาดเสียอย่างใดอย่างหนึ่งมิได้เพราะเหตุดังนี้คือปริยัติ
เปรียบเหมือนได้มะพร้าวทั้งลูกปฏิบัติเปรียบเหมือนการปอกมะพร้าวออกจนถึงกะลาจนถึงเนื้อในของมะพร้าวนั้นปฏิเวทเปรียบเหมือนการบริโภคเนื้อในของมะพร้าวนั้นพระพุทธศาสนาที่จะเจริญอย่างสมที่จะว่าเจริญอย่างสมบูรณ์แบบแท้นั้นเราผู้เป็นชาวพุทธมีใจบริสุทธิ์รักสัจธรรมเพื่อนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสันติสุขอย่างแท้จริงนั้นพิสูจน์ได้ด้วยหลัก2ประการเท่านั้นคือคันธทุระกับวิปัสสนาธุระถ้าธุระทั้ง2ประการนี้ยังดำเนินไปเป็นคู่กันอยู่ตราบใดตราบนั้นพระพุทธศาสนาก็ได้ชื่อว่าเจริญอย่างสมบูรณ์แบบและถูกต้องตามพระพุทธประสงค์อย่างแท้จริงอันนี้ถือทางแห่งชีวิตของคนเราชีวิตของคนเราจะเดินไปทางไหนนั้นแล้วแต่กรรมลิขิตคือแล้วแต่กรรมที่เราทำไว้จะเขียนหรือจะขีดเส้นทางให้เราเดินหนทางสำหรับเดินนั้นมีอยู่ถึง7เส้น7สายด้วยกันทางสายที่1ทางไปนรกส่วนมากก็ได้แก่โทสะคือความโกรธทางสายที่2ไปเป็นเปรตและอสุรกายส่วนมากก็ไปเพราะโลภะสายที่3ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนมากไปเพราะโมหะสายที่4ไปมนุษย์ไปเพราะศีล5และกุศลกรรมบท10สายที่5ไปสวรรค์ไปเพราะมหากุศล8มีหิริและโอตตัปปะเป็นอธิบดีเช่นให้ทานฟังธรรมเรียนธรรมสอนธรรมสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนสร้างโรงพยาบาลและสร้างโรงเรียนเป็นต้นทางสายที่6ทางไปพรหมโลก20ชั้นในเกี่ยวกับการเจริญสมถะมีกรรมฐาน40อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์จนได้บรรลุฌานมีปฐมฌานเป็นต้นทางเส้นที่7ไปนิพพานได้เกี่ยวกับการเจริญวิปัสสนาเอาปรมัตถ์คือรูปนามเป็นอารมณ์เมื่อพุทธบริษัททราบวิถีทางแห่งชีวิตเป็นนี้แล้วผู้ใดต้องการเดินทางเส้นไหนก็เลือกเดินได้ตามใจชอบโดยไม่ต้องสงสัยหลังเลใจแล้วทีนี้ตามธรรมดาคนเราที่มันไปอะไรไม่ได้มันก็มีตัวเครื่องผูกพันไว้ให้วนอยู่ในวัฏสงสารคนทั้งหลายพากันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารก็เพราะมีเครื่องผูกมีเครื่องพาหมุนมีเครื่องพาวนเครื่องผูกในที่นี้ได้แก่สังโยชน์สังโยชน์นี้แหละเป็นเครื่องผูกมัดเป็นเครื่องร้อยรัดสรรพสัตว์ให้ติดอยู่ให้จมอยู่ให้วนเวียนอยู่ในกองทุกข์ในกิเลสในวัฏสงสารไม่เห็นช่องทางแห่งมรรคผลนิพพานได้นอกจากผู้ที่มีปัญญาสามารถทำลายสังโยชน์นั้นได้โดยเด็ดขาดด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคญาณเท่านั้นสังโยชน์นั้นท่านจะแนกแจกแสดงไว้ถึง2ในตามในแห่งพระสูตรตามในแห่งพระอภิธรรมสังโยชน์ตามในแห่งพระสูตรท่านแสดงไปถึง10อย่างสักกายทิฏฐิความเห็นผิดความเข้าใจผิดในขันธ์5ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขาเป็นต้นศีลปัตตปรมาสการรูปคำศีลวัดได้แก่การปฏิบัติผิดจากมรรคแปดกามราคะความพอใจในกิเลสกามในวัตถุกามปฏิฆะความกระทบกระทั่งแห่งใจได้แก่ความไม่พอใจในอารมณ์ที่มากระทบรูปราคะความพอใจยินดีในรูปประพบหรือรูปฌานอรูปราคะความพอใจยินดีในอรูปประพบหรืออรูปฌานมานะความถือตัวอุทธัจจะความฟุ้งซ่านอวิชชาความไม่รู้อันนี้เรียกว่าสังโยชน์นี่แหละเครื่องผูกนี่แหละว่าให้คนวนคนเวียนอยู่ในวัฏสงสารแต่สมัยนี้ก็ยังมีคนสงสัยมันเรื่องการผ่านวัยมานานแล้วมรรคผลนิพพานจะมีอยู่เลยเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าคงหมดหวังไปแล้วแหละอาจจะคิดอย่างนั้นไม่ใช่คิดมีจริงๆเคยได้ยินพูดบ่อยๆเข้าใจว่าสุดท้ายปลายศาสนามรรคผลนิพพานไม่มีแล้วแต่โปรดพิจารณาในหลักฐานท่านแสดงไว้มีหลายแห่งจะยกมาเป็นตัวอย่างคือเพื่อให้กำลังใจยังไม่สายที่เราจะกันประพฤติปฏิบัติธรรมะในพระไตรปิฎกเล่มที่10หน้า175 176บรรทัดที่15เป็นต้นไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าอิมัตตมิงจะโสสุภัทธะธรรมวินัยเยอริโยอัตถังคิโกมโคอุปลัพพติดังนี้เป็นต้นแปลเป็นใจความว่า
ดูก่อนสุภัททะในพระธรรมวินัยนี้ถ้ายังมีอัตถังคิกมัคอันประเสริฐอยู่ตราบใดแม้พระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ก็ยังมีอยู่ตราบนั้นดูก่อนสุภัททะถ้าภิกษุทั้งหลายพึงพากันประพฤติปฏิบัติโดยชอบโลกก็ไม่พึงว่างเปล่าจากพระอรหันต์คือไม่ว่างเปล่าจากพระอรหันต์ดังนี้นอกจากนี้หลักฐานอื่นๆยังมีอยู่อีกเช่นท่านพระอัตถกถาจารย์ได้กล่าวไว้ในสุมังคละวินาสินีอัตถกถาทีคณิกายปาติกวรรคภาค 3หน้า111 112บรรทัดที่21และบรรทัดที่1ที่2ว่าปฏิสัมภิทัปปเตหิวัฏสหัสสังอัฏฐาสิพันปีที่1เป็นยุคของพระอรหันต์ผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาพันปีที่1นับตั้งแต่พระพุทธเจ้านิพพานแล้ววันแรกจนกระทั่งถึงพันปีหมายความว่าพระองค์นิพพานได้พันปีนั่นแหละนี่เป็นพันปีที่1ตั้งแต่1ปี2ปี3ปีจนกระทั่งครบพันปีนี้เป็นพันปีที่1ในพันปีที่1นี้ยังเป็นยุคของพระอรหันต์ผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทายังมีอยู่ปฏิสัมปทาสีอัฏฐปฏิสัมภิทาแตกฉานในอัตธรรมะปฏิสัมภิทาแตกฉานในธรรมนิรุตติปฏิสัมภิทาแตกฉานในนิรุตคือภาษาปฏิสัมภิทาแตกฉานในไหวพริบปฏิภาณยังมีอยู่แล้วก็พันปีที่2ชาระพินเยหิวัฏสหัสสังอัฏฐาสิพันปีที่2เป็นยุคของพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาเนี่ยหมายความว่า1,001พระพุทธศาสนาล่วงแล้วได้1,101 ปีจนกระทั่ง 2,000 ปีในระหว่าง 1,001 ปีถึง 2,000 ปีนี้เรียกว่าเป็นยุคของพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา6พระอรหันต์ผู้ที่ได้อภิญญา6เป็นโยอภิญญา6ก็บุพเพนิวาสานุสติญาณในรสชาติได้จุปปาตญาณรู้จักสติอุบัติของสัตว์ทั้งหลายอาสวัคยญาณรู้จักธรรมะสมาหิสิ้นทิพจักขุมีหูทิพตาทิพนั่นทิพโสตะมีหูทิพนะอย่างนี้เป็นต้นมีเรียกว่าอภิญญา6อิทธิวิธิแสดงฤทธิ์ได้นะอันนี้พันปีที่3ท่านกล่าวว่าตูวิชีวัฏสหัสสังอัฏฐาสิพันปีที่3เป็นยุคของพระอรหันต์ผู้ได้วิชา3พวกเราได้อยู่ในพันปีที่3ขณะนี้พุทธศาสนาล่วงเลย2,523 ปีก็อยู่ในพันปีที่3เป็น5,000 พระวรรษาเลยมาหน่อยแล้ว 2,500 นั่นเป็นกึ่งแล้วทีนี้เลยมาอีกเลยมา22 ปีแต่อยู่ในพันปีที่3ยังไม่ครบยังไม่หมดในพันปีที่3นี้ท่านกล่าวว่าเป็นยุคของพระอรหันต์ผู้ได้วิชา3วิชา3กับบุพเพนิวาสานุสติญาณสุปาตญาณอาสวัคยญาณสุปปาตญาณอาสวัคยญาณอันนี้เรียกว่าวิชา3พันปีที่3เราท่านถามให้อยู่ในยุคพันปีที่3นี้ในพันปีที่4สุขวิปัสสกีหิวัฏสังอัฏฐาสิพันปีที่4เป็นยุคของพระอรหันต์ผู้เจริญวิปัสสนาล้วนหมายความว่าพันปีที่4ของเราก็ยังไม่ถึงแม้ถึง 4,000 ปีนี้ก็ยังมีอยู่พระอรหันต์ก็ยังมีได้อยู่เพราะนั้นเจริญวิปัสสนาล้วนไม่ได้เจริญสมถะเอาฌานเป็นบาตรพันปีที่5ตาติโมกขีหิวัฏสหัสสังอัฏฐาสิพันปีที่5คือ 5,000 ปีตั้งแต่ 4,001 ปีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึง 5,000 ปีเป็นยุคของพระอนาคามียุคของพระสกิทาคามีของพระโสดายังมีอยู่พระอรหันต์มีไม่ได้แต่ยังมีได้พระโสดาสกิทานาคามีได้อันนี้เรียกว่ายุคต่างๆเอาละเป็นนั้นว่าปัญหาที่มีความข้องใจสงสัยในเรื่องนี้ตามหลักฐานก็คงจะหมดไปได้ทีนี้มีปัญหาต่อไปว่าเราจะคนเราจะเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรคำว่าพระโสดาบันโสดาบันโสตะอาปนะแยกเป็น2 คำโสตะท่านแปลว่ากระแสคือกระแสพระนิพพานอาปนะแปลว่าเข้าถึงผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานเรียกว่าพระโสดาบัน
หมายความว่าถึงพระนิพพานนั่นแหละจึงไปเป็นพระโสดาบันได้พระโสดาบันนี่จะทำอย่างไรฆ่ากิเลสตายไปกี่ตัวจึงเป็นพระโสดาบันได้กิเลสในตัวของคนหนึ่งมีอยู่12เป็นอนุสัยกิเลสหรือเป็นอกุศลมูลรากบาปมันมีอยู่คนละเฟื่องคนละ12ตัวโลภะคือความโลภมี8โทสะคือความโกรธมี2โมหะคือความหลงมี2รวมแล้ว12ตัวจะเป็นพระโสดาบันได้ต้องฆ่ากิเลสตาย5ตัวฆ่าโลภะคือความโลภตายได้4ฆ่าโมหะคือความหลงตาย1ตัวรวมเป็น5จึงจะเป็นพระโสดาบันได้ทีนี้ตามจำนวนพระสูตรคำว่าโลภะนี่ท่านใช้คำว่าสักกายทิฏฐิแล้วก็โมหะนั่นก็เรียกว่าวิจิกิจฉาพระโสดาบันก็ต้องฆ่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาแล้วก็ศีลปัตตปรามาส3ตัวฆ่า3ตัวนี่ตายก็เป็นพระโสดาบันนี่จำนวนพระสูตรนะเอาทำความเข้าใจในพระสูตรสักนิดนึงสักกายทิฏฐิมันได้แก่อะไรได้แก่ความเห็นผิดความเข้าใจผิดในขันธ์5ความเห็นผิดอย่างนี้สำคัญอย่างไรสำคัญมากเพราะทำให้สรรพสัตว์ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่สามารถจะนับจะประมาณชาติใดดังนั้นท่านผู้หวังจะพ้นจากกิเลสและกองทุกข์จึงสมควรและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาและปฏิบัติเพื่อขจัดสักกายทิฏฐินี้ให้เด็ดขาดออกไปจนไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นมาเลยความเห็นผิดในขันธ์5นั้นคือเห็นอย่างไรคือเห็นว่าขันธ์5นั้นเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเขาเช่นการนั่งก็เข้าใจว่าเรานั่งการนอนเข้าใจว่าเรานอนการยืนการเดินก็เหมือนกันความเห็นอย่างนี้ความเข้าใจอย่างนี้คือว่าสักกายทิฏฐิเพราะว่าความเห็นผิดความเข้าใจผิดถือผิดในขันธ์5ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาปฏิบัติอย่างไรจึงจะละตัวนี้ได้ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือต้องกำหนดรูปนามจนกระทั่งวิปัสสนาญาณ16เกิดขึ้นจึงจะละตัวนี้ได้รูปนามเกิดขึ้นที่ไหนและเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นเมื่อตาเห็นรูปเมื่อหูได้ยินเสียงเมื่อจมูกได้กลิ่นเมื่อลิ้นได้รสเมื่อกายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งเมื่อใจนึกคิดอารมณ์ต่างๆก็ได้ธรรมารมณ์เมื่อขันธ์5ตัวแล้วอะไรเกิดตามมากิเลสสังโยชน์มีสักกายทิฏฐิเป็นต้นนั่นแหละเขาเกิดตามมาแล้วจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะละได้หรือจึงจะไม่เกิดต้องมีสติกำหนดรู้ตามทวารนั้นขณะเห็นก็ให้กำหนดว่าเห็นหนอดังนี้เป็นต้นการกำหนดขึ้นนี้จะมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์มากคือเป็นมหากุศลทำคนให้ดีกว่าคนทำคนให้เด่นกว่าคนให้เลิศกว่าคนให้ประเสริฐกว่าคนทำคนให้เป็นพระเพราะละสักกายทิฏฐิเสียได้โดยองค์ธรรมก็ได้แก่สักกายทิฏฐิมีองค์ธรรมได้แก่อะไรได้แก่ทิฏฐิคตสมุตจิต4ดวงทิฏฐิคตสมุตจิตหมายความว่าอย่างไรมีเท่าไหร่อะไรบ้างหมายความว่าจิตที่ประกอบไปด้วยความเห็นผิดมีอยู่4ดวงคือ1โสมนัสสะสหกตังทิฏฐิคตสัมยุตังอสังขาริกังจิตที่เกิดพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยความเห็นผิดไม่มีสังขารกระตุ้นเตือนหมายความว่าเวลาทำบาปมีความดีใจเห็นว่าไม่เป็นบาปทำบาปเองไม่มีใครมาชักชวนให้ทำ2เวลาทำบาปมีความดีใจเห็นว่าไม่เป็นบาปมีผู้ชักชวนจึงทำบาป3เวลาทำบาปมีใจเฉยๆเห็นว่าไม่เป็นบาปทำบาปเองไม่มีใครมาชักชวน4เวลาทำบาปมีใจเฉยๆเห็นว่าไม่เป็นบาปมีผู้มาชักชวนจึงทำบาปนี่แหละตัวโลภะตัวนี้สำคัญที่สุดจิตที่ทั้ง4ดวงนี้น่ะกับโลภมูลจิต8ดวงต่างกันเหมือนกันจิตทั้ง4ดวงนี้ก็อยู่ในโลภมูลจิต8ดวงนั่นเองแต่ยกมาเพียง4ข้อเท่านั้นเอาเฉพาะสัมมิจิตจิต4ดวงเว้นวิปยุตจิต4ถ้าจะเรียกย่อๆก็เรียกว่าโลภะนั่นแหละได้หรือไม่ได้เรียกว่าโลภะโลภมูลจิต4ดวงการกำหนดรูปนามจนถึงขั้นทำลายสักกายทิฏฐิได้นี้จะมีได้แก่บุคคลขึ้นใดที่มีได้เฉพาะแก่บุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนมีวิปัสสนาญาณแก่กล้าขึ้นมาโดยลำดับนับตั้งแต่ญาณที่1จนถึงญาณที่14คือมรรคญาณถ้าจะตอบอย่างฟังง่ายๆก็แปลว่ามีได้เฉพาะพระอริยคนมีพระโสดาบันเป็นต้นปุถุชนบางขณะก็เห็นรูปนามโดยความเป็นปรมัตถ์อารมณ์อยู่ดังนั้นจึงชื่อว่าปุถุชนนั้นทำลายสักกายทิฏฐิได้แล้วไม่ใช่เหรอเข้าใจเช่นนั้นก็ถูกอยู่แต่ว่าการทำลายสักกายทิฏฐิของปุถุชนนั้น
เป็นเพียงประทังคับประหารทำลายได้ชั่วขณะที่มีการกำหนดรูปนามและมีวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นเท่านั้นถ้าวิปัสสนาญาณเสื่อมสักกายทิฏฐิเจริญขึ้นอีกถ้าอย่างนั้นการทำลายสักกายทิฏฐิของปุถุชนกับพระอริยะต่างกันอย่างไรเพราะอะไรต่างกันมากคือปุถุชนทำลายได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นไม่สามารถทำลายได้โดยเด็ดขาดแต่พระอริยคนท่านทำลายได้โดยเด็ดขาดด้วยอำนาจอริยมรรคเมื่อทำลายแล้วสักกายทิฏฐิจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกเลยเพราะเหตุว่าท่านถอนรากทิ้งขุดรากออกทิ้งเลยโดยจะบุคคลถอนเน่าอุตภิษออกทิ้งฉะนั้นพระโสดาบันบุคคลจะเห็นรูปนามเป็นปรมัตถ์อารมณ์อยู่หรือเสมอเลยหาไม่ได้จะเห็นรูปนามโดยปรมัตถ์อารมณ์เฉพาะในขณะที่มีสติกำหนดรู้เท่านั้นถ้าไม่มีสติกำหนดรู้ก็ย่อมเห็นตามบัญญัติอารมณ์นั่นเองตามที่กล่าวมานี้มีหลักฐานหรือตัวอย่างรับหรือไม่มีตัวอย่างรับรองอยู่มากแต่ในที่นี้จะยกมาสักเรื่องหนึ่งคือในสมัยพุทธกาลพระนางวิสาขามหาวาสิกาได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบันตั้งตัวอายุ7 ขวบเมื่อนางเจริญวัยขึ้นมาก็ได้เข้าสู่ชีวิตของเรือนมีบุตรธิดาเป็นจำนวนถึง20 คนตามตัวอย่างนี้ก็พอที่เห็นได้แล้วว่าพระโสดาบันบุคคลนั้นไม่ได้เห็นรูปนามโดยปรมัตถ์อารมณ์อยู่ทุกขณะเพราะเหตุใดพระอริยบุคคลนั้นนางวิสาขาจึงไม่สละสมบัติเคหสถานออกไปบำเพ็ญพจน์อยู่ตามป่าเพราะกิเลสยังมีอยู่คือยังละโลภะทิฏฐิกตะวิปยุตติจิต4 ดวงไม่ได้ความอยากยังมีอยู่ถึงจะอยู่ที่ไหนๆก็ตามท่านที่ถึงธรรมะขั้นนี้แล้วมีศีล 5มั่นอยู่เป็นนิจไม่ก่อภัยไม่ก่อเวรไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ใครๆแล้วไม่ถ้าปกครองประเทศชาติคำว่าโกงคำว่าคอร์รัปชันจะไม่กินเลยในสมัยพุทธกาลนั้นกรุงสาวัตถีมีพลเมืองประมาณ7 โกฏในจำนวนนี้เป็นผู้ที่ได้เจริญวิปัสสนาบรรลุธรรมะขั้นอริยบุคคลประมาณ5 โกฏอีก2 โกฏยังเป็นปุถุชนอยู่ในจำนวน2 โกฏนี้เป็นพุทธมามกะคือผู้นับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นของตนเป็นกัลยาณชนหรือตั้งตนอยู่ในกัลยาณธรรม5ได้เกิดเป็นผู้มีเมตตาเป็นผู้มีจาคะนักเสียสละเป็นผู้สันโดษเป็นผู้รู้จักพอไม่โลภไม่โกงเป็นผู้มีสัจจะมีศีลมีธรรมเป็นผู้มีสติประมาณ1 โกฏอีก1 โกฏก็ถือลัทธิอื่นพระอริยบุคคลดังกล่าวมานี้เว้นพระอรหันต์เท่านั้นท่านยังปกครองบ้านเรือนได้อยู่เช่นพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าสุโธทนมหาราชพระมาติกามันดานั้นเป็นพระอนาคามียังครองเรือนอยู่พาลูกพาหลานไปวัดวาอารามไปทำบุญทำทานเป็นประจำกลับมีประโยชน์ต่อประเทศชาติศาสนามากเพราะนำลูกหลานเดินทางถูกปลูกศีลธรรมวัฒนธรรมให้แก่ลูกแก่หลานได้อย่างดีเลิศทีเดียวถ้าประเทศใดเป็นอย่างนี้แล้วรับรองว่าประเทศนั้นโจรผู้ร้ายจะไม่มีมารบกวนใครเลยถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าพระอริยคนเหล่านั้นยังทำมาค้าขายได้อยู่เหมือนกันกับปุถุชนคนธรรมดานี่ใช่ไหมเข้าใจสิ่งนั้นถูกต้องแล้วแต่ยังมีแตกต่างกันอยู่แตกต่างกันตรงไหนตรงที่ท่านตั้งมั่นอยู่ในศีล 5จนตลอดชีวิตและท่านตั้งอยู่ในสัมมาอาชีวะคือเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมเว้นจากการค้าขายไม่ชอบธรรม5 ประการคือเว้นจากการค้าขายเครื่องประหารเว้นจากการค้าขายมนุษย์เว้นจากการค้าขายสัตว์สำหรับฆ่าเป็นอาหารเว้นจากการค้าขายน้ำเมาและเว้นจากการค้าขายยาพิษถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะไม่ผิดอะไรกับสามัญชนเพราะยังมีการประกอบอาชีพอยู่หรือจะมีอะไรที่ท่านละได้เป็นพิเศษจากปุถุชนบ้างผิดจากปุถุชนมากทีเดียวคือท่านละสักกายทิฏฐิได้เด็ดขาดนั้นท่านตั้งมั่นอยู่ในศีล 5เป็นนิจหนึ่งท่านประกอบอาชีพโดยชอบธรรมะหนึ่งท่านเว้นจากมิจฉาวานิชฌาทั้ง5เสียได้หนึ่งก็เมื่อละสังโยชน์ข้อที่1คือสักกายทิฏฐิได้เด็ดขาดแล้วจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างมีประโยชน์มากเหลือที่จะนับจะประมาณได้แม้จะมีเงินเป็นจักรวาลก็ไม่สามารถจะหาซื้อได้เมื่อสรุปความแล้วมีประโยชน์อย่างนี้คือ1ปิดประตูอบายจะได้โดยเด็ดขาด2ทำให้การเกิดตายน้อยลงคือภพชาติสิ้นลงภพชาติสั้นลงจะต้องกลับมาเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติเป็นอย่างมาก
ได้บำเพ็ญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาสี่ได้บูชาพระพุทธองค์ด้วยปฏิบูชาซึ่งเป็นยอดของการบูชาโดยแท้ห้าได้ช่วยกันเผยแผ่พระสัทธรรมสามให้เจริญวัฒนาสืบไปหกได้เป็นตัวอย่างอันดีงามแก่ปัจฉิมาชนตาชนผู้เกิดมาในสุดท้ายภายหลังเจ็ดชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแปดได้ปฏิบัติตามพุทธโอวาทอย่างถูกต้องท่องแท้เก้าได้รับความสุขทั้งภพนี้และภพหน้าสิบมีอมตะมหานิพพานเป็นที่สุดรองรับเรื่องสักกายทิฏฐินี้พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ในที่ไหนบ้างได้ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกหลายแห่งจะยกมาพอเป็นตัวอย่างเช่นพระพุทธองค์ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายดังปรากฏอยู่ในบาลีสังยุตตนิกายว่าตัตติยาวิจโอมัทโธไดหะมโนวมัทธจีแปลว่าท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารรู้สึกตนเป็นหนึ่งว่าถูกศัตราอาวุธมีคมทิ่มแทงอยู่และดุจจะถูกไฟไหม้อยู่บนหัวพึงเป็นผู้มีสติไม่ประมาทอยู่เถิดเพื่อละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนเราเขาเพราะให้อธิบายขยายความตามพุทธภาษิตนี้ต่อไปอีกด้วยอธิบายย่อๆข้อหนึ่งอุปมาข้อต้นดุจจะบุคคลถูกหอกแหลมๆปักอยู่ที่อกผู้นั้นต้องรีบพยายามถอนออกให้ได้ยิ่งกว่าจะคิดทำธุระอย่างอื่นสองอุปมาข้อนี้ดุจจะบุคคลถูกไฟไหม้อยู่บนหัวซึ่งมีความร้อนยิ่งนักผู้นั้นจะต้องรีบเร่งที่สุดที่จะดับไฟอยู่บนหัวให้ได้มิฉะนั้นตัวเองจะต้องตายจะรอช้าอยู่ไม่ได้สามคำว่าพึงเป็นผู้มีสติไม่ประมาทอยู่นี้ได้แก่การเจริญสติปัฏฐานสี่หรือเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นเองสี่คำว่าเพื่อละสักกายทิฏฐินี้หมายความว่าเพื่อละสัมปยุตตจิตสี่ดวงและวิจิกิจฉาอีกหนึ่งซึ่งเป็นศัตรูเป็นข้าศึกที่สำคัญมากหรือเป็นบทเป็นหนึ่งว่ายักษ์ใหญ่คอยกินสัตวโลกผู้หลงทางทั้งมวลเหนือหรอบุคคลทั้งหลายพากันได้รับความเดือดร้อนได้รับความทุกข์วุ่นวายและเวียนว่ายไปเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุดยุติลงได้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอำนาจแห่งสักกายทิฏฐินี้แหละและทำอย่างไรจึงจะละได้โดยเด็ดขาดต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานเจริญญาถึงญาณที่เท่าไรจึงจะละได้โดยเด็ดขาดเพราะเหตุไรต้องเจริญจนถึงญาณที่14คือมรรคญาณเพราะญาณนี้เท่านั้นจึงจะสามารถละคือตัดสักกายทิฏฐิได้โดยเด็ดขาดตัดได้ละได้เพียงสักกายทิฏฐิเท่านั้นหรือหาไม่ได้ละโมหะคือวิจิกิจฉาได้อีกด้วยพร้อมทั้งละชาติทุกข์ชราทุกข์เป็นต้นได้อีกด้วยสักกายทิฏฐิพระอริยบุคคลชั้นไหนจึงจะละได้โดยเด็ดขาดพระโสดาบันบุคคลละได้โดยเด็ดขาดทำอย่างไรจึงจะเป็นพระโสดาบันได้เรียนพระไตรปิฎกให้มากเรียนพระอภิธรรมให้มากพูดให้มากสอนให้มากจะเป็นได้ไหมเพราะเหตุไรเป็นไม่ได้ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวเท่านั้นถึงญาณที่สี่เรียกว่าโสดาปัตติมรรคแปลว่าปัญญาฆ่ากิเลสแล้วเข้าถึงแสงนิพพานแล้วพอถึงตรงนี้กิเลสมันขาดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสตัวนี้แต่ตัวการสำคัญที่กันไม่ให้เป็นโสดาบันแต่พอถึงตรงนี้กิเลส3ตัวนี่ขาดสักกายทิฏฐิก็ขาดวิจิกิจฉาก็ขาดศีลพัตตปรมาสก็ขาดเด็ดลงไปไม่มีวันที่จะกลับอีกแล้วนี่สำนวนพระสูตรถ้าสำนวนพระอภิธรรมก็โลภะทิฏฐิกตะสัมปยุตตจิต4ดวงขาดลงไปตรงนี้เรียกว่าโลภะขาดตรงนี้ขาดไป4ดวงตัวนี้แหละดื้อที่สุด4ดวงนี้ที่พาเราไปอบายไปอะไรต่างๆ4ดวงนี้สำคัญมากถ้าฆ่า4ดวงนี้ตายก็หมดแล้วไม่มีโอกาสแล้วจะมาไปอบายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปไม่ได้แล้วเพราะเมื่อถึงญาณที่14คือมรรคญาณนี้กิเลสสำคัญที่สุดตายจะ5โลภะ4แล้วโมหะ1คือวิจิกิจฉาตัวนี้ที่ให้คนสงสัยเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสวรรค์นรกเรื่องมรรคผลนิพพานตัวนี้ที่มีความเห็นผิดว่าบุญไม่มีบาปไม่มีตายแล้วไม่เกิดตัวนั้นเป็นทิฏฐินั่นประเภทโลภะ5ตัวนี่ตายเสร็จเลยก็เหลืออีกกิเลส7ตัวเท่านั้นนี่แหละจะเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรเป็นได้เพราะฆ่ากิเลสตาย5ตัวถ้าเป็นสำนวนพระสูตรสังโยชน์ก็เรียกว่าฆ่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสตายไป3ตัวถ้าสำนวนพระอภิธรรมก็ฆ่าทิฏฐิกตะสัมปยุตตจิต4ดวงแล้ววิจิกิจฉาคือโมหะ1
ถ้าจะย่อที่สุดก็ฆ่าโลภะตาย4โมหะตาย1เพียงเท่านี้เองก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันได้สมควรเสียเวลาแล้ว